วัสดีครับน้าวันนี้ผมจะพาเข้าไปเช็คหมายตกปลานะครับแถวช่องแสมสารและดูผลกระทบโควิดรอบ3ว่ามันหนักและสาหัสขนาดไหนนะครับตรงนี้จะเป็นตลาดขายของสดนะครับของชาวประมงพื้นบ้านเลยธรรมดาตรงนี้รถจะจอดกันเต็มเลยครับคนจะเยอะมากแต่ณวันนี้โควิดรอบ3ไม่มีคนเลยครับไม่เห่าแล้วนะไม่เห่าแล้ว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 นะไม่เห่าแล้วไม่เห่าแล้วไม่เห่าแล้วขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยแล้วมือกันมือกันขอมือกันอีกข้างหนึ่ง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 ได้ไหมครับอ้าวทางงานหลุดนี่นะครับเราก็มากันที่สะพานประตูโฮมสเตย์นะครับบรรยากาศดีครับน้ำสวยลมเงียบสงบเลยครับน้ำลงเยอะเลยเดี๋ยวเราไปสำรวจดูเดี๋ยวมีปลาปะน้ำใสมากเลยครับโหสะพานน้ำลงไปเยอะเลยบรรยากาศสะพานประตูโฮมสเตย์นะครับมันวิวสวยมากข้างหน้าเป็นเกาะนะครับข้างหน้าเป็นเกาะสำหรับดำน้ำดูปะการังนะครับสวยเลยนี่ครับวิวสวยมากนี่ครับสะพานประตูโฮมสเตย์เนี่ยน้ำจะลึกประมาณสัก3 เมตรนะครับ3 เมตรถึง3 เมตรครึ่งน้ำที่จะลึกหน่อยลึกกว่าสะพานสร้อยทองคำที่นี่ผมจะดรอปส่วนใหญ่จะดรอปประมาณสัก80 เซนถึง1 เมตรครับแต่ตอนนี้น้ำลงเยอะมากเราลองดรอปประมาณสัก40 เซนดูก่อนนะครับน้ำลงเยอะเลยใช้ตะกั่ว5 กรัม
นะครับเดี๋ยวเราลองตีเหยื่อไมโครจิก7 กรัมนะครับของ Fishing NC ครับเบ็ดก็ของ Fishing NC นะครับเดี๋ยวเราลองตีดูนะครับเต็กเลี้ยงเยอะมากครับตอนนี้ปลาผิวน้ำขึ้นนะครับแต่เราไม่รู้ปลาอะไรบ้างเดี๋ยวลองตีดูครับนี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศแถวช่องแสมสารนะครับร้านขายของฝากเงียบมากเลยครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเศรษฐกิจซบเซาแล้วครับไม่มีคนเลยครับเงียบมาก